กลับมาพบกับพวกเราโมมาซ่ากันอีกครั้งนะคะครั้งนี้เรากำลังจะไปแคมปิ้งกันอีกแล้วค่ะมีที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพียง200 กว่ากิโลเมตรขับรถแค่ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองที่เราสามารถมาสัมผัสกับทิวทัศน์ภูเขาอันสวยงามที่โอบล้อมลานกลางเต็นท์แห่งนี้เอาไว้ค่ะเราออกเดินทางกันช่วงเช้าแบบไม่ต้องรีบเร่งมากเราจะได้สัมผัสวิวทิวทัศน์ภูเขาและท้องทุ่งอันสวยงามด้านหน้าทางเข้าจะมีป้ายลานกางเต็นท์บอกเอาไว้ขับตรงเข้ามาตามทางถนนจะผ่านลำธารเล็กๆพอถึงทางแยกจะมีป้ายบอกให้เลี้ยวไปตามป้ายเลยเราจะเห็นลานกางเต็นท์อยู่บนเนินเขาได้อย่างชัดเจนเมื่อมาถึงพวกเราไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะจากนั้นเราก็ไปหาที่กางเต็นท์กันเลยตรงนั้นเหรอเขาบอกมีตรงนี้แล้วก็นี่ไงเนี่ยพี่ที่เขาใส่หมวกเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำสถานที่เขาบอกเลือกโลเคชั่นให้เราได้ด้วยว่าตรงนี้สวยสุดเราต้องเชื่อเจ้าถิ่นแล้วแหละลานรีวิวก็สวยดีนะคะและจุดที่เรากางก็คือตรงนี้ค่ะที่นี่มีรถเข็นให้บริการนะคะสายขนสายแบกไม่ต้องกังวลเลยค่ะรถเข็นใหญ่มากๆก็ลองลานกางเต็นท์ที่นี่คิดค่าบริการคนละ200 บาทต่อคืนร้านขายของขนมก็มีมาม่านะคะถ้าคนทำข้าวไม่เก่งที่นี่มาม่าก็โลด ล
มากเลยค่ะแต่ส่วนไว้น่ารักจริงๆสมกับความเป็นกระต่ายมากเลยหญ้าอะไรเนี่ยก็เรียบร้อยดีมากเงียบสงบค่ะแล้วก็ที่สำคัญวิวที่นี่สวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะห้องน้ำที่นี่มีอยู่ด้วยกัน3 จุดหน้าห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกเงาภายในมีโถสุขภัณฑ์ฝักบัวที่วางของและตะขอแขวนผ้าไว้ให้ด้านข้างมีอ่างล้างจานให้บริการด้วยค่ะถ้าเวลาเราเข็นรถมาเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าการหาลานกลางเต็นท์ที่แบบไกลๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องขนของไกลอ่ะเพราะว่าที่เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีมากเลยเขาคิดถึงคนที่มากางเต็นท์จริงๆเดี๋ยวจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีโซนอีกโซนนึงที่ให้รถขับผ่านมาจอดแล้วก็ขนของขึ้นมากางเต็นท์ตามจุดต่างๆได้เลยค่ะก็ไม่ต้องแบบขนของไกลตั้งแต่ลานจอดรถปลั๊กไฟเนี่ยมีอยู่ทุกจุดเลยนะแล้วก็ยังมีการทำระเบียงไม้เพื่อให้เราเดินไปถ่ายรูปเป็นวิวส่วนตัวของเราพระอาทิตย์กำลังจะตกดินท้องฟ้าตอนนี้เป็นสีส้มกำลังสวยเลยค่ะอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นพวกเราทานข้าวและรีบนอนจะได้ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอก If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper ทะเลหมอกตอนเช้าดอกไม้สวยๆกับแสงแดดอ่อนๆหลายๆเต็นท์ต่างตื่นมาสัมผัสทะเลหมอกกันที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักแต่เราสามารถสัมผัสอากาศเย็นทะเลหมอกและวิวภูเขาสวย
ราวกับว่าเราอยู่ในหุบเขาแถบภาคเหนือกระต่าย Mountain View Camping เป็นลานกางเต็นท์ที่พวกเราอยากจะแนะนำค่ะที่นี่สวยจริงๆรับรองไม่ผิดหวังค่ะแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยค่ะ